10ครับเอาไหม100ครับ Where you from Belgium Belgium Holland Belgium di mana Europe Belgium football di mana di ใช่ใช่ใช่ di mana has แล้วก็ลูกกูใช่อยู่ได้กี่ปีแล้วพี่ ใช่ ประเทศไทยอยู่กี่ปีแล้วครับ2 year 2 year โอ้อันนี้ไอ้พวกเมียนมาพี่เข้าใจดีกว่ามั้งไม่เข้าใจภาษาไทยไม่ได้อ่ะ ครับพี่ พูดภาษาไทยไม่ได้ก็บอกฝรั่งอันนี้เกาหลีไม่ใช่เกาหลีฝรั่งแหละบอกในดีวันฟูดผมก็เลยไม่ได้กดว่าเอาใส่เดี๋ยววันเตาเซนให้ผม1,000นะให้ผม1,000ผมก็เลยกด1,000แล้วก็ใส่ให้เขาแล้วก็ประมาณ585แล้วแล้วในโทรศัพท์มี250ให้ผมดูผมก็งงผมไม่รู้ก็เมื่อกี้บอกเต็มใช่ไหมไม่ใช่หรอกบอกโน่เอามันใส่ไปแล้วอ่ะใส่ไปแล้วผมกด1,000แล้วอ่ะต้องทำเลยso sorry ไม่ใช่แล้วให้ไว้ทำไมอ่ะพี่เข้าใจใช่ไหมให้ผมไว้ให้ผมไว้1,000แล้วก็ผมก็เลยกดไว้1,000แต่ผมก็พูดภาษาฝรั่งไม่เป็นไม่รู้เลยแต่ที่เขาพูดว่าพูดในดีวันพูดอันนี้ผมรู้เรื่องก็เลยไม่ได้กดใช่ไหมบอกเดี๋ยววันต่อเซนวันต่อเซนผมก็เลยกด 1,000 บาทพี่เขาใช่ขอบคุณครับขอบคุณมากครับพี่เขาเข้าใจไงแค่500 กว่าเอง585 บาทเขาบอกดูเอาโทรศัพท์แล้วก็ให้ผมดู250นี่คืออะไรผมก็งูตอนแรกเขาบอกไม่ต้องให้มา1,000ให้ดูแค่ในโทรศัพท์เนี่ย250ก็ผมเข้าใจว่าเอาแค่250เอามา300 degree เลยอ่ะ300 degree คาเมราอันนี้ how much 20,000 but you can film 300 to camera ใช่สวัสดีครับ